สวัสดีทุกท่านครับวันนี้กับผมพบกับคลิปน้าหนุ่ยคุยขยะครับในคลิปนี้เป็นไม้หนีบผ้าครับเป็นไม้หนีบผ้าพลาสติกที่เราไม่ได้ใช้แล้วเหลือจากการใช้งานครับจะนำตัวนี้กลับมาใช้งานกันอีกครั้งครับทำเป็นลักษณะของที่แขวนติดผนังไว้ใช้งานกันครับประหยัดพื้นที่ใช้สอยนะครับผมโอเคครับติดตามชมกันครับจากไม้หนีบผ้าพลาสติกครับผม